สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาไปน้ำเที่ยงน้ำเที่ยงน้ำมันเราจะไปน้ำตกนะคะวันนี้เราไม่ได้ไปไหนนะคะเราแค่ไปน้ำตกเองค่ะไปกับครูเดือนค่ะแล้วก็ลูกค่ะแล้วก็นักเรียนค่ะนักเรียนชื่อน้องแพมชื่อจีนค่ะชื่อน้องจีนค่ะไปเลยค่ะนะคะมันสกปรกแล้วตอนนี้มันก็ไม่ไหลเหมือนกันนะคะแต่ด้านนั้นมันไหลอยู่นะคะค่ะมันสบายมากเลยตอนนั้นมันก็มีลูกมะเดื่อด้วยนะคะแต่ตอนนี้ไม่มีลูกมะเดื่อแล้วนะคะใช่ค่ะเพราะสงสัยคนไปเก็บลูกมะเดื่อค่ะเราต้องกลับบ้านก่อนตอนนี้มันมียุงกัดอยู่อ๋อโอเคค่ะบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนค่ะบ๊ายบาย